ใครอยากได้พัดลมดีไซน์เรียบง่ายดูแพงแต่ราคาไม่แรงเลยครับตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ราคาลดลงไปอีกใช้งานก็ง่ายมีแค่2ปุ่มเขาดีไซน์ออกมานะเป็นท่อเหมือนเทอร์โบน่ะส่งลมได้แรงได้ไกลต้องตัวนี้เลยครับน้ำหนักเบาจะพกไปใช้ที่ไหนก็ได้ซื้อติดบ้านซื้อติดรถได้สบายเลยปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับแรงลมแล้วก็ปรับสปีดปรับได้ถึง5สปีดเลยนะครับสปีด5นี่อย่างแรงเลยส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดไฟเป็นไฟสีฟ้าเอาไว้สร้างบรรยากาศใครที่ไม่ชอบนอนห้องมืดๆนะเปิดพัดลมไปเปิดไฟไปนอนหลับสบายและการชาร์จไฟเขาชาร์จด้วย Type C นะครับแบตเตอรี่เป็นขนาด 30,000 มิลลิแอมป์เปิดพัดลมต่อเนื่อง 4-8 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสปีดแรงลมหมุนได้360องศาจะหมุนปรับไปตรงไหนก็ได้ขาขานพัดลมก็ฐานใหญ่ติดยางกันลื่นมาให้2แถบเลยไปวางกับโต๊ะน่ะไม่มีล้มแน่นอนถ้ามีขาตั้งกล้องไม่อยากเอาพัดลมไปตั้งพื้นเราก็ใส่ขาตั้งกล้องได้เปิดพัดลมเย็นๆได้อย่างนี้เลยมันพัดลมตั้งพื้นเป็นพัดลมมินิมอลที่ลมแรงเสียงเงียบเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ที่ทำงานหรือว่าเอาไว้นอกสถานที่ติดรถไว้ก็ได้